반갑습니다. 태국에서 사역하고 있는 정지명 선교사입니다. 장기 선교와 단기 선교가 이렇게 아름다운 동역을 할 수 있다는 것이 너무 감사했습니다. 우리 청년이 팀이 오셔가지고 왈라이락 대학교 수많은 학생들에게 복음을 전하였고 또 이 나큰 지역의 연합과 또 부흥을 위해서 부흥회를 했는데 너무 감사했습니다. 우리가 누리는 이 구원의 기쁨을 그들도 누렸으면 좋겠다 하는 마음이 점점 더 커지고 태국 땅을 향한 나콘 씨에 대한 사랑이 점점 더 커지는 시간이 되었습니다. 온 사랑을 다해서 섬길 수 있는 그런 시간이었습니다. 주님께서는 한 영혼 한 영혼을 너무나도 사랑하시고 그 사랑의 일에 저를 함께 동참하게 해주신 것에 너무나 감사드리고 하나님께서 제 입을 통하여서 복음을 전하게 해주시고 제가 이 일에 계속해서 함께 할 수 있었던 것에 또 너무 감사하는 그런 시간이 되었던 것 같습니다. Well, Lilac University, there was only about 10% who was Christian. But the Mahanam team came this year, there were much more Christians. And it was really fun meeting them again. ในปีที่แล้วน้องๆที่อยู่ชมรมคริสเตียนที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มีอยู่ประมาณ 5-10 คนแต่ในปีนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ปีที่แล้วที่ทีมเกาหลีเข้ามาแล้วก็กลับมาอีกรอบน้องๆมีเพิ่มขึ้นจาก10คนเป็น30คนและในตอนนี้รู้สึกว่าคริสเตียนในนครศรีธรรมราชกำลังเติบโตขึ้นแล้วเรารู้สึกเป็นพระพรอย่างยิ่งที่ทางคริสตจักรซูยองโลเข้ามาช่วยเหลือและประกาศร่วมกับนครศรีธรรมราชครับความรู้สึกที่พี่น้องชาวเกาหลีได้มาร่วมรับใช้ด้วยกันก็คือรู้สึกขอบคุณพระเจ้ามากๆที่ต่อให้เรามีวัฒนธรรมที่แตกต่างมีภาษาที่แตกต่างแต่เราสัมผัสได้ถึงหัวใจเดียวกันก็คือหัวใจที่รักพระเจ้าประเทศเกาหลีนะคะที่มาเป็นหนึ่งในการเขย่าการเปลี่ยนแปลงในความเชื่อให้กับคนนครศรีธรรมราชค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะการมาร่วมทำภารกิจกับนครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็ทีมซูยองโลนะคะเป็นเหมือนแหล่งพลังที่พระเจ้าทรงมอบให้กับสาเช่นกันค่ะเนื่องจากในภารกิจของสานั้นมีการทำภารกิจที่ค่อนข้างจะรู้สึกว่าการมาที่นี่เป็นเหมือนการได้รับกำลังใหม่ค่ะเมื่อเข้าไปในมหาลัยน้องๆก็ยิ้มแล้วก็ให้การต้อนรับที่ดีมากๆเลยค่ะก็รู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้าเป็นพระคุณของพระเจ้ามากที่ในการเสริมกำลังให้สาได้กลับไปร่วมรับใช้ด้วยกันที่คิดที่พื้นที่ที่เรากำลังรับใช้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะStep by step, day by day, lead me on, Lord, I pray. Road gets dark, walk by faith. Lead on, good shepherd. Step by step, day by day, lead me on, Lord, I pray. Road gets dark, walk by faith. Lead on, good shepherd. Lead on, good shepherd. I'll follow all my days. There ain't nothing sweeter than to watch you make a way. You walk me through the valley, but you never steer me wrong. So lead on, good shepherd, lead on. Lead on, good shepherd, I'll follow all my days. There ain't nothing sweeter than to watch you make a way. You walk me through the valley, but you never steer me wrong. So lead on, good shepherd, lead on. Step by step, day by day, lead me on, Lord, I pray. Road gets dark, walk by faith. Lead on, good shepherd. 여러분들의 기도와 또 헌신과 이 눈물이 정말 이 땅에서 복음의 또 씨앗으로 또 이 땅의 부흥으로 나타날 줄로 믿습니다. 하나님께서 행하신 그 일들을 또 앞으로 함께 누리며 또 나누도록 하겠습니다. 함께 동역해 주셔서 감사합니다.